สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวข้องกับสารตัวหนึ่งเรียกว่าสาร TMAO สารตัวนี้หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อมันมาก่อนแต่ผมเชื่อเลยครับว่าหลายคนเริ่มจะคุ้นหูมันมากขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้มีอินฟลูเอนเซอร์หลายท่านเริ่มออกมาพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องสารตัวนี้เพราะว่ามันมีความสำคัญมากเนื่องจากว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองหลอดเลือดส่วนปลายนะครับแล้วก็มีความพยายามที่จะหาทางอธิบายว่าทำยังไงเราจึงจะสามารถลดสารตัวนี้ในร่างกายเราให้ได้และนำไปสู่การที่บอกว่าห้ามกินเนื้อแดงห้ามกินไข่ห้ามกินนมหรือแม้กระทั่งหมอบางท่านยังบอกเลยนะครับว่านมเนี่ยมันเป็นตัวร้ายห้ามกินเด็ดขาดนะครับผลิตภัณฑ์จากนมห้ามกินเด็ดขาดเพราะว่ามันจะทำให้เกิดการอักเสบรุนแรงในร่างกายจนกระทั่งคุณสามารถที่จะเกิดโรคเหล่านี้ได้เลยแล้วก็อาจจะลามไปจนถึงบอกว่ามันจะมีโรคหลอดเลือดส่วนปลายในสมองถ้ามันมีปัญหามากๆก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาทางด้านสมองเสื่อมมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าวันนี้ผมจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังกันเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับสำหรับสาร TMAO นั้นชื่อเต็มของมันคือ Trimethylamine N oxide นะครับสารตัวนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรต้องเริ่มอย่างนี้ก่อนครับในอาหารกลุ่มที่มีสารต่อไปนี้เยอะก็คือสารโคลีนสารคาร์นิทีนและสารบีเทนหรือที่เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าไตรเมทิลไกลซีนนะครับ3ชนิดนี้เมื่อเรากินเข้าไปในร่างกายปุ๊บเนี่ยแบคทีเรียบางตัวของลำไส้ของเราจะทำหน้าที่ในการเปลี่ยนให้มันกลายไปเป็นสารอีกตัวหนึ่งชื่อว่าไตรเมทิลามีนจากนั้นสารไตรเมทิลามีนตัวนี้จะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดเราแล้วมันก็จะไปที่ตับของเราจะมีเอนไซม์ในตับตัวหนึ่งนะครับเปลี่ยนมันให้กลายไปเป็นสาร TMAO นี่แหละนะฮะหลังจากนั้นไอ้ TMAO เนี่ยมันไปทำอะไรกับร่างกายตรงนี้สำคัญแล้วนะครับเพราะว่ามีความเข้าใจคลาดเคลื่อนค่อนข้างที่จะมากนะครับสาร TMAO มันสามารถที่จะทำให้ตะกรันที่เกาะอยู่กับหลอดเลือดของเราเนี่ยหลุดออกไปได้แล้วมันหลุดไปไหนล่ะมันหลุดแล้วก็ไปอุดตันหลอดเลือดส่วนปลายทำให้หลอดเลือดเหล่านั้นมีการขาดเลือดเกิดขึ้นอวัยวะที่จำเป็นจะต้องได้รับเลือดเช่นหัวใจสมองก็จะเกิดการขาดเลือดฉับพลันเดี๋ยวนั้นได้ก็ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจฉับพลันมีอาการแน่นอกนะฮะต้องรีบไปโรงพยาบาลหรือเกิดอัมพาตครึ่งซีกอย่างนี้เป็นต้นนะพูดไม่ชัดน้ำลายไหลนะครับตามองไม่ชัดตามัวไปเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือปัญหาของการที่เกิดตัวตะกรันมันสามารถหลุดออกไปแต่ที่ต้องเข้าใจตรงนี้ครับตัว TMAO นั้นมันไม่ได้ทำให้เกิดตะกรันเหล่านี้มันมาจากไหนผมเคยเล่าไปแล้วในเรื่องของไขมันนะครับเพราะว่าตัวของตะกรันเองเนี่ยมันเกิดจากการที่เรามีไขมันสูงในร่างกายโดยเฉพาะไขมันชนิด low density lipoprotein หรือ LDL นะครับพอไขมันมาอยู่มาเคลือบตรงบริเวณผนังด้านในของหลอดเลือดมากขึ้นเรื่อยๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะมีเซลล์อักเสบตัวหนึ่งก็คือเม็ดเลือดขาวชนิดที่เราเรียกว่า macrophage นะครับมาเก็บกินไอ้ตัวไขมันเหล่านี้เก็บกินไม่พอมันยังพยายามย่อยแล้วก่อให้เกิดการอักเสบต่างๆตามมานะครับเวลามันเกิดการอักเสบปุ๊บเนี่ยถ้ามันเป็นเรื้อรังก็จะเริ่มมีแคลเซียมมาเกาะตามผนังของหลอดเลือดของเรานะฮะตรงนี้คุ้นๆแล้วใช่ไหมฮะเราเคยได้ยินเรื่องของผนังแคลเซียมมาเกาะที่ผนังของหลอดเลือดทำให้เกิดหลอดเลือดมันแข็งตัวแล้วก็เกิดความดันสูงได้ส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือมันจะทำให้เกิดความตีบแคบของหลอดเลือดเนื่องจากว่าไอ้ตะกรันที่มันเกาะภายในเนี่ยตอนแรกๆมันก็นิ่มๆอยู่หรอกแต่หลังจากนั้นพอมีแคลเซียมมาเกาะมันก็กลายเป็นก้อนแข็งๆทำให้ทางเดินเลือดของเราเนี่ยมันตีบแคบลงแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับมันยังมีการกระตุ้นเกล็ดเลือดนะครับทำให้เกล็ดเลือดเนี่ยมาอุดตันบริเวณนั้นยิ่งทำให้ทางเดินของเลือดเราแคบลงไปอีกนะครับการที่ทางเดินของเลือดเราแคบลงทั้งหมดเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับสาร TMAO นะครับแต่สิ่งที่มันน่ากลัวอย่างหนึ่งก็คือถ้ามันติดแค่มากๆบริเวณอวัยวะส่วนปลายก็จะได้รับเลือดน้อยลงตรงนี้เนี่ยมันก็สำคัญแต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือถ้าอยู่ๆไอการตีบแคบของมันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเช่นสิ่งที่เป็นตะกรันมันอยู่ๆหลุดออกไปเลย
นะครับไปอุดหลอดเลือดส่วนปลายนะฮะมันก็จะทำให้ส่วนปลายนั้นขาดเลือดฉับพลันและเป็นอันตรายอย่างยิ่งไอ้ตัว TMAO นี่แหละที่มันมีฤทธิ์ในการทำให้มีแมคโครฟาจตัวนี้มากินก่อให้เกิดการอักเสบและหลุดออกไปได้ง่ายขึ้นหลุดออกไปได้ง่ายขึ้นนะครับดังนั้น TMAO ไม่ได้ทำให้เกิดตะกรันในตอนแรกแต่ว่ามันทำให้ตะกรันเนี้ยหลุดออกไปได้ง่ายๆนะครับอันนี้จึงเป็นที่มาของความกังวลความที่ต้องตระหนักเกี่ยวข้องกับสาร TMAO นะครับทีนี้ผมอยากจะมาลองเล่าเป็นฉากๆดูนะครับว่าในกระบวนการตั้งแต่ตอนแรกที่เรากินเข้าไปทั้งหมดเนี่ยจนถึงตอนสุดท้ายเราต้องระวังอะไรบ้างนะครับตอนแรกขอเริ่มที่อาหารก่อนนะครับเพราะว่าหลายคนก็คงจะอยากรู้แล้วว่าอาหารอะไรที่มันมี TMAO ที่มันจะทำให้เราสร้าง TMAO ได้เยอะขึ้นถูกไหมครับโคลีนมีเยอะในพวกไข่ครับไข่มีเยอะนะตัวคาร์นิทีนมีเยอะในเนื้อแดงนะครับบีเทนเนี่ยอาจจะมีอยู่ในพวกจมูกข้าวนะครับแล้วก็อาจจะเป็นพวกผักสปินัชพวกนี้ก็มีได้แต่คุณลองดูไอ้3อย่างนี้เนี่ยนะฮะอีกอย่างหนึ่งคือนมที่กำลังจะพูดถึงในวันนี้นมเนี่ยมีทั้งโคลีนแล้วมันก็มีทั้งคาร์นิทีนพอผมพูดอย่างนี้แล้วมาดูอย่างนี้เราจะกินอะไรได้มันกินไม่ได้สักอย่างเลยถูกไหมฮะไม่ใช่ครับและไอ้ของที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยทั้งโคลีนคาร์นิทีนบีเทนทั้งหมดเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายนะฮะอย่างเช่นโคลีนเนี่ยมีประโยชน์ในแง่ของการพัฒนาของสมองเด็กเราจะสังเกตว่ามันเคยมีนมผงเด็กนี่มีการผสมโคลีนเข้าไปนะครับส่วนแอลคาเนทีนมีความเกี่ยวข้องกับการใช้พลังงานเกี่ยวข้องกับไขมันด้วยนะครับแล้วถ้าคนไหนที่ออกกำลังกายเล่นกล้ามก็คงจะรู้จักสารพวกดีๆว่ามันมีเครื่องดื่มบำรุงกำลังบางอย่างที่มีการผสมสารพวกนี้เข้าไปบางทีมีแคปซูลที่เรากินเข้าไปแคปซูลแบบกินโคลีนเป็นอาหารเสริมกินแอลคาเนทีนเป็นอาหารเสริมกินตัวบีเทนหรือTMG ไตรเมทิลไกลซินเป็นอาหารเสริมด้วยนะครับเพราะว่าของพวกนี้มันมีข้อดีทีนี้เนี่ยคำถามต่อมาที่เราต้องรู้ก็คือว่าปริมาณครับปริมาณเท่าไหร่มันถึงไม่ดีเพราะว่าในโลกนี้ถ้าน้อยไปมันก็ไม่ดีถูกไหมครับแต่เยอะไปมันก็ไม่ดีเช่นกันมันต้องอยู่พอดีตรงกลางนะผมอยากจะชี้ให้เห็นถึงเรื่องนมก่อนเพราะว่าตอนนี้มันเป็นดราม่าค่อนข้างที่จะเยอะมีคนบอกว่านมเนี่ยมันเป็นผู้ร้ายกินเข้าไปแล้วเกิดการอักเสบแถมมีหมอบางคนเนี่ยออกมาบอกว่านมนี่ห้ามกินเลยนะมันจะทำให้เกิด TMAO อย่างเยอะเลยนะครับผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับถ้าคุณไปดูปริมาณโคลีนที่อยู่ในนมเนี่ยมันมีสักประมาณ40มิลลิกรัมเท่านั้นเองต่อนมประมาณ240ซีซีคือประมาณแก้วหนึ่งนะครับแล้วมันก็มีตัวแอลคาเนทีนสักประมาณ10มิลลิกรัมไอ้ตัวเลขเหล่านี้เราอาจจะไม่เข้าใจว่ามันเยอะมันน้อยนะแต่คุณลองเปรียบเทียบอย่างนี้ครับไอ้โคลีนเนี่ยในไข่มันมีมากกว่าในนมนะไข่ฟองเดียวแค่ฟองเดียวนะฟองเดียวเมื่อเทียบกับนมแก้วหนึ่งไข่มีโคลีนมากกว่านมถึงประมาณ 4-5 เท่านะครับแล้วก็เนื้อสเต็กนะครับเนื้อสเต็กโดยทั่วไปเราก็จะกินอยู่ที่ประมาณสัก150ถึงประมาณสัก300กรัมถูกไหมนี่คือสเต็กที่แบบมาตรฐานสเต็กเนี่ยมันจะเด่นตรงที่มันมีแอลคาเนทีนนะครับแอลคาเนทีนในสเต็กเนี่ยอยู่ที่ประมาณ80ถึง100ต่อ100กรัมของสเต็กถ้าเรากิน300กรัมแล้วก็คูณไปเลยอาจจะมี300ก็แปลว่ามันสูงกว่าในนมเท่าไหร่ครับ10ถึง30เท่าเลยเนาะอย่างเยอะสูงกว่าในนมเยอะเลยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านดื่มนมแค่วันละ 1-2 แก้วนะไม่มีปัญหาหรอกครับที่ท่านจะมีปัญหาสาร TMAO เกินในร่างกายดังนั้นท่านไม่จำเป็นต้องสนใจนะครับนมท่านทานได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าท่านที่บอกว่ามันทานนมแล้วมันมีประโยชน์มากเราอยากจะทานต่อเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่จำเป็นแบบนั้นท่านสามารถทานอย่างอื่นทดแทนนมได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องทานนมเพียงอย่างเดียวนะฮะอันนี้เป็นหลักละนะครับเราต้องเข้าใจเรื่องนมก่อนนะอันที่2ที่อยากเตือนคือเมื่อกี้ผมบอกว่าสเต็กพวกเนื้อแดงต่างๆใช่ไหมครับหรือเครื่องในพวกนี้มันก็มีสารแอลคาเนทีนอย่างนั้นเยอะซึ่งมันจะแปลงร่างไปเป็น TMAO ในที่สุดถูกไหมครับดังนั้นใครที่ต้องระวังนะครับคนที่กินคาร์นิวอร์ไดเอทไงครับสายคาร์นิวอร์ต้องมาแล้วใช่ไหมฮะสายคาร์นิวอร์นี่จะบอกว่าตัวเองกินแต่เนื้ออย่างเดียวแล้วสุขภาพดีความจำดีนะครับสมาธิแจ่มใสกล้ามเนื้อมาแล้วก็ไม่อ้วนนะครับ
แต่ท่านกินระยะยาวเนี่ยก็ต้องระวังให้ดีนะครับสาร TMAO เหล่านี้ในร่างกายของท่านจะเยอะขึ้นได้นะครับแล้วก็มีโอกาสที่ท่านจะเกิดปัญหาจากโรคหัวใจโรคสมองได้นะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมต้องเตือนท่านไว้ก่อนนะแล้วอย่างที่3ที่เราต้องระวังก็คือบางคนที่กินไข่มหาศาลเลยไข่มีอะไรครับมีโคลีนถ้าคุณกินเยอะจนเกินไปคุณอาจจะได้ปัญหามาแทนก็ได้นะครับใช่ไหมฮะปัจจุบันยังไม่มีใครบอกนะครับ 100% เต็มว่ากินไข่เท่าไหร่แล้วมันจะมีปัญหาแต่ถ้าท่านกินวันละ 1-2 ฟองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับยกเว้นว่าท่านจะมีปัญหาโรคไขมันตั้งแต่แรกอยู่แล้วอันเนี้ยก็อาจจะต้องเพลาๆลงหน่อยในเรื่องของไข่นะครับซึ่งผมก็เคยทำคลิปไปแล้วว่าไข่ไก่เรากินได้วันละกี่ฟองนะครับก็ลองไปฟังคลิปนั้นดูอีกรอบหนึ่งเพื่อความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้นนะครับอีกอย่างที่ต้องเตือนก็คือคนที่กินอาหารเสริมครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีอาหารเสริมที่เป็นโคลีนอาหารเสริมฟอสฟาติดิลโคลีนอาหารเสริมแอลคาเนทีนและพวกนี้เนี่ยปริมาณที่กินเข้าไปมันสูงนะครับเช่นสมมุติว่าคุณเทียบกับนมนะโคลีนในนมเนี่ยมีประมาณ40มิลลิกรัมโคลีนที่มันเป็นอาหารเสริมเป็นแคปซูลเนี่ยโน่นครับ500มิลลิกรัม250ถึง750หรือบางที1,000มิลลิกรัมด้วยซ้ำเป็นไงล่ะครับมันสูงกว่าในนมเท่าไหร่ล่ะเป็นหลาย10เท่าเลยถูกไหมครับแอลคาเนทีนเม็ดหนึ่งที่มันเป็นแคปซูลอาหารเสริมเนี่ยมันอยู่ที่500ถึง 1,000 มิลลิกรัมแล้วเมื่อกี้ในนมมีเท่าไหร่ครับแอลคาเนทีนแก้วหนึ่ง10มิลลิกรัมเองนะฮะแปลว่ามันสูงกว่า100เท่าเลยนะในอาหารเสริมนะครับหรือไตรเมทิลไกลซีน TMG หรือ B10 เนี่ยนะครับที่คนเรากินเสริมเพื่อเสริมสร้างร่างกายในการออกกำลังกายต่างๆพวกนี้ไอ้พวกนั้นก็ขนาดสูงนะครับดังนั้นถ้าท่านจะทานของพวกนั้นก็ระวังไว้หน่อยก็ดีนะครับระวังไว้หน่อยก็ดีแต่มันไม่ใช่ไม่มีประโยชน์เลยนะครับเพราะว่ามันก็สามารถที่จะช่วยเสริมสร้างร่างกายในด้านต่างๆได้เพียงแต่ว่าถ้าเรากินมันเยอะจนเกินไปเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดปัญหาได้ดังนั้นเนี่ยถ้าท่านจะกินอาหารเสริมกลุ่มเหล่านั้นเนี่ยนะครับผมก็แนะนำว่าท่านลองเลือกกินหยุดจะดีกว่าเช่นกินสักเดือนหนึ่งแล้วท่านก็หยุดไปสักเดือนหนึ่งกินอีกเดือนแล้วหยุดสักเดือนหนึ่งเพื่อให้ร่างกายมาได้พักลดการอักเสบในหลอดเลือดจะดีกว่านะครับมันไม่มีคำแนะนำแบบนี้จริงๆนะแต่ผมลองคิดตามตรรกะที่ผมคิดว่าน่าจะอธิบายแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะกินพวกนั้นเสริมจริงลองทำแบบนี้ดูน่าจะเป็นการปลอดภัยนะครับแล้วก็อาจจะมีการไปตรวจสาร TMAO ก็ได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเล่าให้ฟังว่าสารตัวนี้แค่ไหนมันถึงจะมีปัญหานะครับเรามาขั้นต่อไปนี่เราเรื่องของอาหารแล้วก็อาหารเสริมไปแล้วที่ทำให้มันสูงต่อมาเรื่องของแบคทีเรียเพราะเราบอกว่าไอ้ของพวกนี้แบคทีเรียในลำไส้เรามันสามารถที่จะเปลี่ยนให้กลายไปเป็นสาร TMA ก็คือไตรเมทิลามีนได้นะครับตัวนี้เนี่ยแบคทีเรียอะไรบ้างล่ะมันมีแบคทีเรียบางตัวครับที่สามารถที่จะเปลี่ยนสารที่เรากินเข้าไปเนี่ยให้กลายเป็นสารตัวที่เราไม่ต้องการแบคทีเรียถ้ามันไม่สมดุลนะครับเราเรียกว่าเกิด dysbiosis พอมันไม่สมดุลแล้วเกิดมันไปกลายไปเป็นตัวพวกที่มันเปลี่ยนสารเหล่านี้กลายไปเป็นสาร TMA เยอะๆเนี่ยเสร็จสิใช่ไหมครับเสร็จสินะฮะดังนั้นใครบ้างที่จะมีปัญหาเรื่องของแบคทีเรียเหล่านี้นะครับเรารู้ว่าคนอ้วนคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายคนที่กินเหล้านะครับอาจจะมีภาวะ dysbiosis ได้คนที่กินน้ำตาลหรือน้ำตาลเทียมเข้าไปเยอะๆก็อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของแบคทีเรียในลำไส้ได้ทำให้เกิดการสร้างสารตัวนี้มากขึ้นได้นะครับดังนั้นเนี่ยประการแรกคือคุณต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอคุณต้องลดความอ้วนอย่าไปทานแอลกอฮอล์เยอะนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ในการอักเสบของเส้นเลือดได้เพราะว่ามันเกิดการสร้างสารพวกนี้มากขึ้นนะฮะแบคทีเรียเนี่ยผมจะยกตัวอย่างบางตัวนะครับสำหรับคนที่มีความรู้ทางการแพทย์เข้ามาฟังว่าตัวไหนมันสร้างไอสารตัวนี้ได้บ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นตัว Clostridium Clostridium หลายๆชนิดสามารถสร้างได้นะครับ Escherichia coli Klebsiella นะครับ Propionibacterium นะฮะ Bacteroides นี่นะครับพวกนี้สามารถที่จะสร้างได้นะครับแล้วก็มีตัวอีกหนึ่งตัวนี้ผมคิดว่าทุกคนอาจจะไม่รู้จักแหละแต่ว่าน่าจะรู้สิ่งที่เกี่ยวข้องกับมันคือ desulfovibrio desulfovibrio เนี่ยมันทำให้เราเกิดก๊าซไข่เน่าเวลาที่เราตดออกมาครับเนี่ยไอตัวนี้แหละมันทำให้ตดเราเหม็นนะฮะ
เนี่ยถ้ามีเยอะๆเนี่ยกลิ่นสนุกเลยนะฮะอาจจะเน่าเลยก็ได้นะไอ้พวกนี้นี่แหละที่มันทำให้เกิดสารที่เราไม่ต้องการแล้วจริงๆมันมีหลายตัวที่ทำให้มันเกิดสารที่ไม่ต้องการทีนี้คำถามก็คือเฮ้ยแล้วเราจะไปเปลี่ยนแปลงมันได้ไหมนอกเหนือจากการออกกำลังกายการลดความอ้วนการไม่กินแอลกอฮอล์ไม่ทานพวกน้ำตาลเทียมเยอะๆเนี่ยได้ครับบางคนก็คิดว่าถ้าเราทานพวกโปรไบโอติกเข้าไปนะครับหรือปรีไบโอติกนะครับเช่นเรากินอาหารพวกที่มีกากใยเยอะๆเนี่ยมันจะไปส่งเสริมทำให้มีแบคทีเรียตัวอื่นที่มันดีกว่ามาทดแทนไอ้ของพวกนี้นะครับดังนั้นเรื่องโปรไบโอติกก็อาจจะมีส่วนช่วยนะฮะมันก็มีความคิดมากไปกว่านั้นอีกเช่นถ้าเราจะทำสิ่งหนึ่งซึ่งเรียกว่า fecal transplant คือคำนี้ไม่รู้จะแปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรมันคือเอาอึคนอื่นมาใส่ในตัวเราเพราะว่ามันเป็นการเอาเชื้อโรคที่เป็นตัวดีจากคนอื่นนะครับมาใส่ในตัวเรานะอันนี้ยังเป็นขั้นทดลองอยู่นะครับยังไม่มีการเอามาใช้จริงนะฮะแต่ว่ามันก็อาจจะมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงพวกแบคทีเรียที่อยู่ในร่างกายของเราทำให้มันสามารถสร้างตัวดีขึ้นมาได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอาจจะกินยาที่เข้าไปจัดการกับแบคทีเรียตัวไม่ดีนะครับได้ยกตัวอย่างเช่นยาเมโทรนิดาโซลนะครับยาไรแฟกซิมินยานีโอไมซินเหล่านี้เป็นต้นไอไรแฟกซิมินรู้สึกเมืองไทยจะไม่มีนะครับแต่ที่เมืองนอกใช้กันเกลื่อนเลยนะครับตัวนี้อาจจะมีส่วนในการช่วยเหลือได้นะครับอีกอย่างนึงซึ่งช่วยได้นะครับตัวนี้ผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินเวลาที่เราท้องเสียเราจะมีการกินไอ้ผงถ่านอันนึงผงถ่านกำมันหรือที่เรียกว่า activated charcoal มันสามารถที่จะไม่ได้เป็นลดแบคทีเรียนะครับแต่พอแบคทีเรียมันสร้างไอสารตัวเนี้ย TMA แล้วเนี่ยมันจะโดนถ่านที่เรากินเข้าไปจับหมดเลยจับแล้วก็มันออกมาเลยนะครับทำให้มันไม่เข้าไปในร่างกายนี่ก็เป็นวิธีที่เราสามารถแก้ไขสารตัวนี้ได้จากตัวต้นกำเนิดคือแบคทีเรียในกลุ่มนี้นะครับทีนี้ขออธิบายนอกทางนอกกรอบนิดหนึ่งนะครับแบคทีเรียเหล่านี้มันสามารถเปลี่ยนสารโคลีนแอลคาเนทีนบีเทนพวกนี้ให้กลายไปเป็นสารชื่อว่าไตรเมทิลามีนได้มันจะมีคนบางคนครับที่สารไตรเมทิลามีนไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปเป็นสาร TMAO ได้เพราะว่าที่ตับเขาขาดเอนไซม์ตัวหนึ่งนะโดยปกติตับเราเนี่ยมันจะมีเอนไซม์อยู่ตัวหนึ่งเมื่อกี้นะครับผมยังไม่ได้บอกชื่อเอนไซม์แต่เอนไซม์นี้มันชื่อว่า FMO นะครับ Flavin Containing Monooxygenase นะครับถ้ามีการกลายพันธุ์ของเอนไซม์ชนิด FMO3 มันจะทำให้คนเหล่านี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสาร TMA ให้กลายไปเป็น TMAO ได้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นมาบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันก็ดีสิอย่างนี้ถ้าเราไม่มีสาร TMAO แปลว่าคนเหล่านี้จะไม่มีโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดต่างๆเลยจริงหรือเปล่าอันนี้ยังต้องรอการพิสูจน์ระยะยาวอยู่นะครับข้อมูลยังไม่ชัดเจนแต่สิ่งซึ่งจะเกิดแล้วก็โชคร้ายกับคนพวกนี้ก็คือว่าไอสาร TMA เนี่ยไตรเมทิลามีนที่มันสร้างจากแบคทีเรียตัวนี้นะครับมันเหม็นมากเลยนะครับจนกระทั่งมันสามารถทำให้ก่อโรคอย่างหนึ่งได้ที่เราเรียกว่า fish odor syndrome นะครับคนเหล่านี้จะมีกลิ่นเหม็นปลานะกลิ่นมันจะเหมือนปลาคาวๆเหม็นๆนะแล้วกลิ่นเหล่านี้มันออกมาทุกทางนะทั้งออกมาจากเหงื่อจากน้ำลายน้ำตานะครับกลิ่นปัสสาวะของเราอุจจาระของเราจะมีกลิ่นอย่างเงี้ยเราอยู่ใกล้เขาแล้วก็จะเหม็นนะฮะอันนี้เป็นการถ่ายทอดแบบยินด้อยนะครับเจอในผู้หญิงเยอะกว่าไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะฮะแล้วมันเหม็นนะฮะไอ้คนเหล่านี้เนี่ยคือวิธีการรักษานะก็จะต้องไปงดอาหารกลุ่มที่มันทำให้เกิดกลิ่นเยอะๆอย่างที่เมื่อกี้บอกนะครับอาจจะรวมไปถึงนมเนยชีสอะไรพวกนี้ด้วยนะที่อาจจะต้องลดไปให้มันมากกว่าคนอื่นหน่อยนะครับนี่อันนี้ต้องลดไปก่อนแล้วที่2ก็คือมีเรื่องของการใช้ยาฆ่าเชื้อเป็นระยะการเติมโปรไบโอติกอะไรพวกนี้เข้าไปมีอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมยังไม่ได้พูดก็คือวิตามินดีเนี่ยอาจจะมีส่วนช่วยในการลดสาร TMA นี้ได้นะครับแล้วตัวที่เจ๋งไปกว่านั้นก็คือสแตตินตัวที่พวกคุณชอบโทษนั่นแหละที่อินฟลูเอนเซอร์สายกฎสุขภาพหลายๆคนจะชอบออกมาบอกว่าสแตตินมันไม่ดีอย่างนั้นทำให้กล้ามเนื้อสลายทำให้ความจำเสื่อมเลือดออกในสมองเป็นอัลไซเมอร์ทำให้เป็นโรคเบาหวานหลายๆต่างๆนานาแต่จริงๆแล้วอินฟลูเอนเซอร์เหล่านั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้ศึกษาเพียงพอนะครับว่าสแตตินเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะขนาดนั้นส่วนใหญ่แล้วมันก็ดีโอกาสที่จะเกิดปัญหาข้างเคียงเนี่ยน้อยมากๆเลยนะครับแล้วถ้ามันเกิดขึ้นมาก็มีทางเลือกอื่นมีสแตตินตัวอื่นอีกต่างหากแล้วสแตตินตัวนี้เราก็พบว่ามันสามารถที่จะลด
ปัญหาเหล่านี้ได้นะครับลด TMAO ได้นะฮะสแตตินนี่แหละเจ๋งขนาดนั้นเลยนะครับทีนี้ในคนที่มีสารตัวเนี้ยเยอะเพราะว่ามีการกลายพันธุ์ของยีนในตับละมันเหม็นก็สามารถที่จะใช้วิธีในการลดอาหารนะครับเปลี่ยนแปลงแบคทีเรียกินโปรไบโอติกใช้วิตามินดีช่วยหรือการกินผงถ่านกับมันก็เข้าไปจัดการกับสารตัวนี้ได้ก็จะสามารถลดกลิ่นตัวของท่านได้นะครับอันนี้บางคนมีปัญหาเรื่องของเอนไซม์ใช่ไหมแต่บางคนไม่ใช่ครับบางคนมันกินของพวกนั้นเยอะจนเกินไปจนกระทั่งเอนไซม์ทำงานไม่ทันอ่ะมันก็เลยมีสารตัวนี้ค้างในร่างกายแล้วออกมาก็เหม็นแล้วใครล่ะครับที่เป็นแบบนั้นใครที่จะกินมันได้เยอะเกินไปมีไหมครับคนที่กินเนยเยอะๆเลยกินเนยกินนมแบบมหาศาลเมื่อกี้ผมบอกว่านมแก้ว2 แก้วไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดคุณกินเข้าไปเยอะๆล่ะกินชีสกินเนยแบบเนยเยอะๆเลยอ่ะวันๆกินแต่เนยอาหารคุณมีแต่เนยอ่ะใครล่ะครับอาจจะเป็นคนกลุ่มอินเดียนะเนยมหาศาลถูกไหมฮะแล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคนอินเดียเขากินเครื่องเทศกินอะไรเยอะแยะหลายอย่างก็จะมีปัญหาต่อกลิ่นตัวได้เหมือนกันนั่นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของกลิ่นตัวที่เขามีนะครับเฉพาะเลยนะอีกพวกหนึ่งคือใครคนที่กินเนื้อมหาศาลและพวกที่กินคาร์นิวอร์เนี่ยอาจจะมีกลิ่นออกมาก็ได้นะฮะพวกที่กินคาร์นิวอร์หรือถ้าเป็นนักกล้ามล่ะแล้วเขาอยากจะกินแอลคาเนทีนนะบางคนกินแอลคาเนทีนกิน TMG กินโคลินกินมันให้หมดเลยกินมันเยอะๆเลยนะครับพวกนี้ก็อาจจะมีกลิ่นเฉพาะตัวออกมาส่วนใหญ่เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้กลิ่นหรอกครับไอคนที่ได้กลิ่นเนี่ยคือคนที่อยู่รอบข้างบอกว่าไอ้นี่มันกลิ่นแปลกๆจังมันไปทำอะไรมานะฮะก็จะมีแบบนั้นได้นะครับยิ่งมีเหงื่อออกเยอะๆเวลาเล่นกล้าวเนี่ยยิ่งออกใหญ่เลยนะครับนี่ก็จะเหม็นได้นะต้องระวังตรงนี้นะครับการฉีดน้ำหอมก็ไม่ช่วยท่านนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นได้คือเมื่อกี้ผมบอกว่าตับเนี่ยมันเป็นหน้าที่สำคัญในการเปลี่ยนแปลงสารตัวนี้ให้มันเป็นสาร TMAO ใช่ไหมครับถ้าตับมันเสียล่ะเช่นคุณเป็นตับอักเสบตับแข็งเนี่ยคุณเปลี่ยนสารตัวนี้ไม่ได้นะเปลี่ยนไม่ได้คุณก็อาจจะมีความเหม็นเพิ่มขึ้นนะครับนั่นแหละครับนะความรู้พวกนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าเราจะทำยังไงกับสารตัวนี้ดีแล้วสารตัวนี้เนี่ยใครจะต้องไปวัดบ้างใครจะต้องไปตรวจดูบ้างนะสาร TMAO นะครับคือไตรเมทิลามีนเอนออกไซด์มันสามารถที่จะตรวจเลือดได้นะครับค่าปกติเนี่ยควรจะต่ำกว่า10ไมโครโมลต่อลิตรต่ำกว่า10ไมโครโมลต่อลิตรนะครับคนส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ2-10คนที่กินแต่ผักอย่างเดียวเลยเนี่ยมันจะมักจะต่ำกว่า2นะครับคนทั่วๆไปก็อยู่ที่2-10แต่ถ้ามันมากกว่า10แล้วเนี่ยแปลว่าท่านมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองเพิ่มมากกว่าคนทั่วๆไปนะครับดังนั้นเนี่ยในคนที่มีประวัติครอบครัวเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองตั้งแต่อายุยังน้อยนะครับคนที่มีโรคเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงมากๆแล้วท่านต้องการที่จะตรวจว่าท่านมีความเสี่ยงหรือเปล่าก็อาจจะไปตรวจตัวนี้ได้นะครับแต่บางคนอาจจะถามผมอีกว่ามันก็มีการตรวจค่าการอักเสบในร่างกายอย่างหนึ่งซึ่งเรียกว่า HSCRP หรือ High Sensitivity C-reactive Protein นะครับหรือ C-reactive Peptide นะครับตัวนี้เนี่ยก็บ่งบอกถึงการอักเสบโดยรวมนะครับ TMAO กับ HSCRP 2 ตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถใช้ทดแทนกันได้นะแต่การที่เราเจาะทั้งคู่มันอาจจะทำให้เราได้ข้อมูลครบถ้วนเกี่ยวข้องกับการอักเสบมากขึ้นนะฮะจริงๆสารที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบนะมันมีอีกเยอะมากมายเลยแต่เราไม่จำเป็นจะต้องไปตรวจในของพวกนั้นยกตัวอย่างเช่น IL-6 IL-1 alpha IL-8 IL-10 นะฮะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็เราสนใจแค่ไอ้2ตัวนี้เป็นตัวหลักๆที่เดี๋ยวนี้เราตรวจกันได้แล้วพอจะมีผลสำคัญในทางด้านของการตรวจรักษาคนไข้นะครับนั้นคนที่มีประวัติมีความเสี่ยงเยอะๆเนี่ยผมแนะนำว่าคุณอาจจะต้องไปลองตรวจดูนิดนึงนะว่าคุณมีปัญหาในกลุ่มพวกนี้แล้วหรือยังนะครับตอนนี้พอเราเข้าใจเรื่องทั้งเรื่องแล้วผมจะขอสรุปให้ตรงนี้หน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้ชื่อสารมันเยอะเหลือเกินเดี๋ยวเราอาจจะงงได้นะครับสาร TMAO ตัวนี้มันทำให้ตัวตะกรันที่อยู่ในหลอดเลือดของเราหลุดไปอุดตันตามที่ต่างๆก่อให้เกิดโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองโรคหลอดเลือดส่วนปลายได้นะครับเราจะไปลดมันได้ก็อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับการทานอาหารกลุ่มที่มันมีผักใยไฟเบอร์เยอะนิดหนึ่งตรงนี้จะช่วยได้นะครับพวกเนื้อแดงพวกปลาต่างๆหรือพวก
อย่างอื่นเนี่ยนะฮะหรือนมเนี่ยทานได้ไม่ใช่ทานไม่ได้นะครับแต่อย่าทานปริมาณมากจนเกินไปนะครับอย่าทานมากจนเกินไปมิฉะนั้นท่านก็อาจจะมีปัญหาได้นะฮะสำหรับการเปลี่ยนแปลงของแบคทีเรียท่านสามารถใช้โปรไบโอติกร่วมด้วยได้นะครับโปรไบโอติกตัวที่มันสามารถที่จะแก้ไขพวกนี้ได้เนี่ยก็มักจะมีวางขายทั่วๆไปนี่แหละนะครับท่านก็จะสามารถหาได้ซึ่งผมทำคลิปเรื่องโปรไบโอติกไปแล้วอยากจะทราบรายละเอียดว่าตัวไหนมันเป็นยังไงก็ลองไปฟังคลิปเรื่องโปรไบโอติกที่ผมเคยทำไปดูนะครับการใช้ผงถ่านกำมัน activated charcoal ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีพิษมีภัยเลยนะถ้าท่านอยากจะไปหามากินอันนี้ก็สามารถที่จะทำได้แต่ปัจจุบันเรายังไม่รู้ว่าจะต้องกินมันบ่อยแค่ไหนนะครับไม่รู้ว่าจะต้องกินมันบ่อยแค่ไหนถึงจะสามารถช่วยภาวะนี้ได้นะฮะข้อเสียของมันมีข้อเดียวคือมันสีดำถ่ายออกมาท่านก็จะถ่ายออกมาแล้วสีดำๆนะครับจะดูแบบทำไมอุจจาระเรามันประหลาดขนาดนี้นะครับนั่นคือข้อเสียข้อเดียวของ activated charcoal นะครับมันราคาถูกหาง่ายกินได้นะครับแต่ก็อย่าไปกินพร้อมพวกวิตามินแล้วกันเพราะว่ามันจะดูดซึมวิตามินทำให้ไม่ได้ท่านกินเข้าไปก็ไม่ได้ผลอะไรทั้งสิ้นนะครับส่วนยาฆ่าเชื้ออันนี้ไม่แนะนำนะครับไม่ต้องไปหามากินนะฮะอันนี้แล้วแต่ถ้าเกิดหมอเขารักษาโรคพวกนี้เขาจะเป็นคนจ่ายท่านเองแต่โดยทั่วไปเราจะไม่ให้ยาฆ่าเชื้อเพื่อหวังลด TMAO ในร่างกายนะครับตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะที่เหลือคือออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับออกกำลังกายทำสม่ำเสมอลดความอ้วนให้ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือพอเราลดความอ้วนเราต้องไม่กินแอลกอฮอล์ด้วยนะฮะไม่กินแอลกอฮอล์ลดความอ้วนออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วถ้ามีเหตุให้ต้องใช้ก็อาจจะต้องใช้สเตาตินหรือวิตามินดีผมไม่แนะนำให้ท่านไปใช้2ตัวนี้โดยที่ไม่มีเหตุนะครับเช่นถ้าเกิดว่าท่านไปตรวจเลือดแล้วก็วิตามินดีของท่านสูงอยู่แล้วเนี่ยท่านไม่ต้องไปกินวิตามินดีเสริมนะมันไม่ได้ประโยชน์อาจจะได้โทษมาด้วยซ้ำไปผมเคยบอกแล้วนะครับว่าโทษของวิตามินดีมันมีอะไรบ้างลองย้อนกลับไปฟังคลิปนั้นดูนะครับถ้าเกิดท่านกินเยอะจนเกินไปก็มีปัญหาได้นะครับสำหรับกรณีวิตามินดีสำหรับสเตตินผมก็เคยเล่าไปแล้วเหมือนกันว่าไขมัน LDL ของท่านสูงแค่ไหนถึงจะต้องกินสเตตินนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันมันขึ้นอยู่กับความเสี่ยงของท่านในการเกิดโรคต่างๆถ้าความเสี่ยงสูง LDL สูงนิดนึงท่านก็ต้องกินยาแล้วแต่ถ้าท่านความเสี่ยงต่ำ LDL สูงกว่านั้นท่านยังไม่ต้องกินยาก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับก็ลองไปฟังทบทวนเรื่องของการที่ผมสอนไปเรื่องการสอนอ่านผลไขมันในนั้นผมก็จะบอกไว้หมดแล้วนะครับว่าคนไหนที่มันต้องกินบ้างนะครับคนที่ไม่ต้องกินนะครับถ้าคนที่ไม่จำเป็นต้องกินไม่ต้องไปหาสเตตินมากินเพื่อจะลด TMAO นะแต่ถ้าท่านมีความจำเป็นจะต้องกินสเตตินอยู่แล้วนะครับเพราะว่า LDL ของท่านสูงมากก็สามารถที่จะใช้ตรงนี้ในการแก้ไขได้นะครับนั้นตรงนี้อยากจะสรุปเรื่องหนึ่งที่ไม่อยากให้ดราม่าคือเรื่องของนมนะครับนมไม่ใช่ผู้ร้ายท่านสามารถกินได้มันไม่ได้ก่อให้เกิดการอักเสบรุนแรงอะไรในร่างกายอย่างที่ท่านคิดนะครับไม่ได้ทำให้มีปัญหาอะไรเลยแล้วเรื่องนมเนี่ยผมเคยพูดรายละเอียดไปแล้วนะครับโอเคมันอาจจะมีข้อเสียในบางอย่างแต่ว่าโดยรวมแล้วนมยังเป็นอาหารที่ถือว่าปลอดภัยมากอยู่นะครับงั้นวันนี้ผมก็ขอสรุปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้เกี่ยวข้องกับสาร TMAO ไม่มากก็น้อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเริ่มมีการตรวจแล้วก็อยากจะให้เข้าใจให้ถูกต้องด้วยนะครับเพราะว่าเราฟังหลายๆแหล่งมาเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจไม่ถูกต้องแล้วก็ได้รับข้อมูลที่ไม่เหมาะสมทำให้เรากลัวไม่กล้ากินโน่นไม่กล้ากินนี่ไปตลอดนะครับส่วนบางคนก็มั่นใจจนเกินไปว่าฉันกินคาร์นิวอร์ไดเอทเนี่ยฉันมาถูกทางกินไข่วันละ10 ฟองไม่มีปัญหากินอาหารเสริม TMG แอลคาเนทีนโคลีนกินได้ไม่มีปัญหามันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับท่านควรจะเดินทางสายกลางนะครับโอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับใครมีอะไรก็สอบถามมาแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ